ก่อนเริ่มจังหลับตาก่อน พี่ไม่รู้ว่าจังจำวันคอนเสิร์ตได้แค่ไหนอยากให้จังหลับตาแล้วก็นึกถึงวันที่เราอยู่ที่ Impact ขึ้นเวทีที่ Impact อยากรู้ว่าพอจับตาแล้วพอพี่พูดว่าคอนเสิร์ต Buzz Lightyear World ภาพแรกที่แวบขึ้นมาในหัวคืออะไรถ้าเห็นภาพนั้นแล้วลืมตาแล้วเล่าให้พี่ฟังเห็นเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนแบบวิดีโอแล้วก็เป็นกอเทปย้อนกลับจนถึงตอนที่แบบเราถ่ายรูปแล้วมองไปเห็นป้ายที่ทุกคนเขาเขียนกันเป็นแบบเป็นคำแล้วมันค่อยๆย้อนกลับแบบรวดเร็วอ่ะเป็นแบบระหว่างแต่ละโชว์ไล่ขึ้นมาแล้วก็ทุกคนกำลังเต้นถอยหลังแล้วก็แบบไล่ขึ้นมาจนถึงแบบตอนก่อนขึ้นเวทีที่เราอยู่ในแบบหลังเวทีตรงนั้นตอนกลับมาก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ตอนกลับก็กลับเหมือนเดิมไหมได้ครับจำนี่ครับ ยังฝันถึงวันของเราบูมโอเคอันนี้พูดลงอีกจะทำอะไรล่ะเดี๋ยวให้พูดเดิมไหมได้ครับจำนี่ครับบัสจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเองครั้งแรกนะตอนนั้นคิดอะไรอยู่ความรู้สึกแรกเลยที่รู้สึกคือรู้สึกแบบมีไฟแบบมีไฟมากคิดว่ามันต้องเจ๋งมากๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับว่าหนึ่งคือมันไกลมากเราได้ยินเมื่อประมาณแบบปีก่อนได้ก่อนที่จะมี Light the World สัก1 ปีได้แค่ไหนกับเป็นให้ดูแบบซ้อมแบบดูจัดแต่ข้างบนขยับแค่ขาครับก็เขาถ่ายขาจริงอันนี้ก็ไม่ขยับขาแล้วอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นยังไงจำได้แค่วุ่นวายคงจะไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้มีคิดถึงโชว์ยังไม่ได้มีคิดถึงอะไรทั้งอย่างแล้วก็แค่รู้สึกว่ามันแบบโอเคเราก็มันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมันต้องยิ่งใหญ่มากแน่เพราะว่าเราก็เพิ่งเดบิวต์เพิ่งปีนึงเอง7 8 9 because of you I shine สวัสดีครับพวกเราบัสก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดที่ว่าแบบสามารถจัดคอนเสิร์ตใน Impact ได้มันใหญ่กว่าที่คิดเยอะเหมือนแบบทุกอย่างแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้ทำมันตั้งแต่ตอนเนี้ยการขึ้น Impact รู้สึกว่า Impact แบบถ้าสำหรับศิลปินทุกๆคนมันคงเป็นแบบความฝันเหมือนกันจากความฝันให้นานแล้วแต่รู้สึกมันเป็นสถานที่ที่มีความแบบ legendary อยู่ในตัวที่แบบมีศิลปินหลายๆคนจากต่างประเทศหรือว่าจากเมืองไทยที่แบบดังที่สุดในประเทศหรือว่าดังที่สุดในโลกมาเพอร์ฟอร์มที่นี่ Impact เป็นฮอลล์ที่แบบเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ด้วยความที่มันเป็นสเตเดียมเนาะมันคือทุกคนกำลังแบบล้อมเราอยู่แล้วก็มองลงมาที่จุดเดียวกันอะไรเงี้ยมันเป็น world destination ประมาณนึงเพราะว่าศิลปินเมืองนอกทุกคนที่มาเขาก็จะมาเล่นที่ Impact แล้วก็มันเป็นสเตเดียมที่อินดอร์ที่ใหญ่ที่สุดผมมองว่ามันเป็นที่ที่ศิลปินมืออาชีพที่เป็นตัวอันดับท็อปของเมืองไทยทุกคนต้องไปโชว์คิดว่าถ้าวันหนึ่งตัวเองศิลปินถ้าได้มีจุด stop หรือมีจุดเช็คอินที่นั่นก็น่าจะเป็นแบบสถานที่ที่แบบเรียกว่า challenging แล้วก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็สนุกฝากตัวกับนายบอกนายเอายิบแบบปืนมายิงทีฝากตัวกับนายคือตอนที่รู้ว่าโชว์ที่ Impact อ่ะภาพแรกที่แวบเข้ามาเลยคือภาพตอนคอนพี่กินกับคอนเจมินายโฟร์เพราะว่าเคยขึ้น Impact 2 ครั้งนี้ตอนนั้นเราก็แบบเหมือนได้แบบริมรสชาติของแบบว่า Impact แบบคนเต็มเป็นยังไงแต่มันไม่เหมือนกันกับครั้งเนี้ยมันแบบรู้สึกเราภูมิใจมากที่เราได้อยู่ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ Impact มีบัสและบัสมี Impact เหมือนกันมันให้เราย้อนนึกกลับไปถึงตอน7-9 ทางแคปซูลที่ว่าเราก็เล่นที่ทันเดอร์โดมเหมือนกันและเป็น3 วันปีที่แล้วเนี่ยไทม์แคปซูลเนี่ยมีก็ตั้ง23 คน3 วันบัตรยังขายไม่หมดเลยก็พูดตามจริงแต่ทีนี้เนี่ย
ลือแค่12คนจัด Impact ใหญ่ขึ้นอีกแล้วตั้ง3วันจะขายหมดเหรอแล้วก็คิดว่าโอ้โห3วันเลยเหรอเหนื่อยนะแบบโคตรเหนื่อยเลยจัด2วันไหมความรู้สึกคือตอนนั้นคือกังวลมั้งความรู้สึกออกมาคือจะขายบัตรหมดไหมจริงๆเลยแบบตอนนั้นแบบไม่ได้ส่งตัวอะไรเลยนะถ้ามันออกมาดีจะเป็น3วันที่เราภูมิใจมากแต่ถ้าสมมุติมันออกมาไม่ดีก็คงจะเป็น3วันที่เราต้องคิดถึงมันไปอีกสักพักหนึ่งเลย ตอนแรกเราคอที่2กันก่อนถ้าจำไม่ผิดนะเราคอที่2กันก่อนแล้วก็มีช้อยว่าหรือจะ3แล้วตอนนั้นอ่ะเราใช้การคุยโน้มน้าวกันว่าแบบด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนั้นเหมือนเราซ้อมกันมาเยอะแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากไปให้สุดเลยก็เลยแบบขอกันว่าเป็น3วันแล้วก็พอแวบต่อมาคือจะขายหมดไหมบัตรประกาศคนใหญ่แล้ว Impact Arena คอนเสิร์ตไลท์เดอะเวิลด์คอนเสิร์ตบัตรกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทุกคน 45-16 มีนา 2025 คือแม็กเกินไปที่รักจะบอกว่าเป็นไลท์ที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะทุกคนต่อบท Impact Arena 45-16 ก็คือสุดเสาร์อาทิตย์นะไม่พูดมันยิ่งใหญ่อลังการหมดเกลี้ยงแล้วไม่เหลือการจะขึ้น Impact ทั้ง3วันบทมันใน1ปีแบบมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่แบบง่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็มูฟอะไรอย่างเงี้ยว่าที่เราเป็นแบบว่าแล้วก็ อันนี้คืออะไรวะโยอะไรนะ ใช่ โยอะไรนะ โยเนกนี่ ใช่ ให้จัง โยงเสง อะไร แล้วนี่ทำไงอีกอะ แล้วนี่อะไรวะ แล้วนี่ทำไงอีกเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเนื้อภาษาใต้ แล้วนี่ทำไงอีกเราเต็มเลยแล้วนี้ทำบันพรือแล้วแล้วนี้ทำบันพรือแล้วมันไม่ใช่ท่อนนี้หรอแล้วนี่ทำพันไม่ใช่ผิดเอ้ยแล้วนี่อันนี้เป็นแค่เพื่อนคนนึงที่แสนดีเฮ้ยเพลงใครวะเนี่ยอ๋อไม่มันอีกท่อนนึงมันคือท่อนหลังเอ้ยอย่างฉันพยายามแล้วนี่ให้ทำพันพรือแล้วบาได้สิวพันถือแต่เล่นคิดถึงแต่เธอนี้ตามก็หมดทั้งใจก็เม็ดหัวใจอยู่ที่เธอหัวใจเลยอันนี้คือใครคิดถึงกันไหม ผมว่าการที่ได้มาเล่น Impact เร็วขนาดนี้เป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นเร็วมากมันไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเดมาแค่ปีครึ่งนิดๆได้ขึ้น Impact 3 วันติดการที่เราได้ขึ้น Impact ในตอนนั้นเอาตรงๆก็คิดว่ามันก็ง่ายเกินไปสำหรับกลุ่ม12 คนที่ยังสกิลเท่านั้นอยู่ถ้าพูดตรงๆเลยคือเรา12 คนสกิลยังไม่ได้เท่ากันความเก่งก็ไม่เท่ากันถามว่าประสบการณ์เราสู้แบบรุ่นพี่ศิลปินคนอื่นได้ขนาดนั้นผมว่ามันก็ยังทุกคนลองท่อนนี้ให้เหมือนเซียนได้ป่ะแบบเซียนอ่ะให้มันแบบสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันเป็นคำว่าแบบใช่ต้องสั้นเบอร์นั้นใช่ต้องสั้นเท่านี้ถ้าไม่สั้นเท่านี้ยังไงก็มิกกี้เมาส์ There's a sign in the window that instructs you like a crescendo Annie. He came into your apartment like a bug stays on the carpet. Then you ran into the bedroom. You were struck down. It was your doom, Annie. คือมันยิ่งพอมันยิ่งช้ามันจะยิ่งชัดใช่ป่ะมันยิ่งชัดเลยว่ามันยานใช่มันต้องไม่ได้ต้องด้วยความที่ประสบการณ์เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็บอกว่าเราอาจจะโชคดีด้วยมั้งที่มีคนแฟนคลับที่แบบว่ารักเราและเอ็นดูเราเยอะมากๆในตั้งแต่วันแรกเลยซึ่งผมขอบคุณมากๆที่แบบว่าพวกเขาเอ็นดูเราก็รักเรามากๆนะครับมันเป็นสิ่งที่น้อยครั้งมากในชีวิตที่จะได้เจอโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะวันนั้นเราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรือว่าคนที่พร้อมที่สุดที่จะขึ้นไปยืนตรงนั้นแต่ว่าเราขึ้นไปด้วยความตั้งใจเดียวกันก็คือ delivery the show ให้ถึงคนดูในชีวิตหนึ่งเราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้โอกาสที่แบบทุกคนตั้งใจมาดูเราขนาดนี้แล้วเราก็ต้องทำไงก็ได้ให้คนที่มาดูเรารู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจที่ได้มาดูเรามันจะเป็น5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
8 1อะไรวะถ้าเปลี่ยนหมายถึงว่ากลับมายืนอ่ะหมายถึงว่าเป็น6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 ไลท์เวิลด์ทีมจริงๆแล้ว คือเรื่องของแบบว่าพวกเรา12 คนมารวมกัน เพื่อกู้โลก ตอนนี้นะครับเรากำลังจะกลายร่างนะครับกลายเป็น Black Panther ไม่ใช่ตอนนี้คือแบบอยากเห็นอยากเห็นตัวเองในกระจกมากเหมือนครั้งที่แล้วชุดเนี้ยมันเป็นชุดแบบต้องเป็นผ้ายาวแบบตัวเดียวอะแต่ว่ารอบนี้แบบตัดเป็น2 ชิ้นโอ้โหโอ้โห เป็นไง แบทแมนของจริงครับ เยอะแต่ว่าโอ้โหถ้าจริงๆเห็นเปิ้ลใส่ผ้าคลุมแล้วแบบตอนแรกอยากใส่บ้านแต่คิดว่าคงไม่ได้ใส่แล้วมั้งแต่แบบพอพี่ก็บอกเอาผ้ามาแบบโคตรดีใจเลยนะฮะเลยทรายเนี่ยเข้าจองอุ้ยทุกคนมีผ้ายิ้มหมดเลยพี่เอาดี ใช่ ๆพี่ทุกคนมีผ้ายิ้มหมดเลยเหรอ ใช่ แล้วพันกันยังไงส่วนใหญ่ ก็แบบนี้มุมหัวบ้างอะไรบ้าง ดินแดนทะเลทรายเนี่ยฉันขอนะ ไลออนคิงเหรอ ดูนดิ อ๋อโอเค ซึ่งก็รู้สึกเป็นคอนเซปต์ที่เดียวนิดนึง เป็นชิน อันนี้คือแบบผมไปคอมิคอนต่อได้เลยนะ ข้ามีนามว่าอัศวินรัตติกาโทษพี่ ทำให้การวางโชว์เนี่ยมันเหมือนแบบเริ่มมาด้วยความมืดๆนิดหนึ่งความเป็นเพลงที่มืดๆมีความดาร์กพอแบบ progress ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มมีโชว์ที่แบบสว่างดูมีความหวังมากขึ้นแล้วก็จบด้วยโชว์ที่ซึ้งๆเต็มไปด้วยแบบความสีเขียวความท้องฟ้าสีฟ้า เฮ้ย เดี๋ยวลงขึ้นเข้าไปอ่ะ อันนี้คือชุดไหล ชุดได้โปรโมทคอนเสิร์ตครับผม คอนเสิร์ตชื่อว่า Bus of You and Shine The First Concert Light the World Presented by Dutch Mill Drinking Yogurt เรื่องสตอรี่ของคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยซีเควนซ์โชว์อ่ะมันเป็นเหมือนแบบเราชอบมากเลยที่ไอเดียของพี่ยงตั้งแต่เริ่มคือเหมือนเรากำลังทำหนังเรื่องหนึ่งอยู่แล้วมันคือหนังที่เด็กทั้ง12 คนอ่ะคือตัวละครในเรื่องที่แบบจากโลกที่มันแบบดูแห้งแล้งดูแบบว่ารกร้างไม่มีอะไรเลยแล้วก็พอเด็กทั้ง12 คนได้ทำภารกิจโลกมันก็กลับมาสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งมันก็คือตามชื่อคอนเสิร์ตเลย Light the World เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบเวทีให้มันคือเนี่ยอันนี้คือโลกของบัสตอนแรกที่มันคือแลนด์แห่งหนึ่งที่มันก็จะมีแบบเป็นพื้นเฉยๆแล้วก็มีเป็นไฮดรอลิกลิฟท์ที่สามารถแบบเพิ่มเลเวลของแลนด์ของเมืองอันเนี้ยให้มันแบบมีความสูงต่ำไม่เท่ากันแล้วก็มีงานฉากเพื่อให้รู้สึกว่านี่คือสถาปัตยกรรมที่มันอยู่ในเมืองแห่งนี้แล้วก็เมื่อทุกคนทำภารกิจครบทั้ง12 คนแล้วก็กลับมาเป็นแบบเมืองที่มันอุดมสมบูรณ์มากขึ้นถือเป็นคอนเสิร์ตที่ยากคอนเสิร์ตหนึ่งในเมื่อเทียบคอนเสิร์ตอันอื่นทั้งหมดเพราะว่าคอนเสิร์ตอันอื่นทั้งหมดสมมติเป็นศิลปินคนเดียวมันก็จะอยู่ในโครงสร้างเดียวอันนี้พอมันมีไอซีน12 คนที่ทุกคนจะไปไหนก็ไม่รู้บางคนจะร้องมือปืนในฉากนู่นนี่นั่นบางคนจะไปขึ้นนู่นขึ้นนี่มีคอนเทมพอรารีมีทุกสิ่งมีฝนตกทุกคนจะขอสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้รถยนต์อยากได้ฝนตกทุกคนจะอยากขอนั้นมันจะยากตรงที่ว่าโจทย์มันจะต้องพี่ต้องจัดซีเควนซ์อย่างไรก็ได้ให้มันสำเร็จแล้วก็เราไม่สามารถจะมาแบ่งเป็นทีละนิดเพื่อพักเพราะกราฟโชว์ก็สำคัญอีกมันก็พี่คิดว่าโจทย์ของ Impact ครั้งนี้กับบัสพี่คิดว่ายาก challenge ของการทำคอนเสิร์ต Light the World เนี่ยครับผมว่าน่าจะเป็น challenge ด้วยเรื่องการพบกันครั้งแรกของผมและน้องๆบัสทั้งหลายพอเราพบกันครั้งแรกเราไม่รู้ว่าการทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงความตึงเครียดของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรหรือว่าความคราฟของแต่ละคนเป็นอย่างไรความยากความ challenge ของมันเลยคือสำหรับทีมครูผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการเต้นแล้วกันของการเพอร์ฟอร์มที่พอเวลาจำนวนคนเยอะครับเราจะมี transition ระหว่างคนค่อนข้างเยอะด้วยสเกลที่ค่อนข้างใหญ่คำว่าใหญ่เนี่ยหมายถึงว่ามันมีโจทย์เยอะใน1คอนเสิร์ตแล้วก็เวลาที่อาจจะจำกัดรวมถึงคิวแต่ละคนที่ต้อง manage อะไรอย่างเงี้ยได้ซ้อมคอนเสิร์ตจริงๆเอาจริงช่วงหลังกลับมาจากปีใหม่ก็คือช่วงประมาณแบบกลางๆเดือนมกราแล้วต้องมีถ่าย MV เบาๆอีกเราต้องมีแบบหลายๆอย่างต้องทำคือมันแบบมันเยอะมากจริงระยะเวลาทุกอย่างมันก็เลยบีบลงมามากแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าสเกลในการทำ
คอนเสิร์ตที่ใหญ่ขนาดนั้นอะมันจะเป็นยังไงเพราะเป็นคอนเสิร์ตแรกของเราด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนที่จักไประหว่างบล็อกมันเสียตรงนี้ พี่เนี่ยลงใครนะพี่ฮาร์ดลงยอดไหนไหมมันก็ตัวเปิด นี่ตรงนี้พวกบล็อกกิ้งนะอ่ะอันนี้กลุ่มเซตนี้ดู เอต้องเข้าเซ็นเตอร์นะอ๋อหรอใช่ต้องซ้อมพี่ขุดไม่กิน จริงๆระยะเวลาซ้อมอะถามว่ามันนานไหมมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นานมากนะ เพราะว่าคนในท้ายมันยังมีแบบอะไรแบบที่เราแบบยังไม่แม่นอยู่เลยอะไรเงี้ย Sir แล้วก็ปะแต่เราจำได้ว่าซ้ายขวาหรือขวาซ้ายสุดขวาซ้ายเดี๋ยวขวาซ้ายบนใช่ปะใช่แล้วก็ปะโดนไม่มีความกลัวมาขวางทางซ้ายขวา ต้องบอกว่าผมไม่นึกเลยว่าเด็กอายุแบบ18 19 20 21 22อะไรแก๊งๆเนี่ยจะสามารถมีความอึดและโหดซึ่งสามารถโฮ30 กว่าเพลง3 วันได้ขนาดนี้ผมเองเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่าถ้าต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ด้วยตัวเองอ่ะจะสู้ขนาดนี้ไหมแต่ผมต้องบอกว่ามันมาด้วยใจล้วนๆ อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง คือขึ้น Impact เป็นบัสอะมันก็โคตรเจ๋งแหละแต่ว่าพี่ยงดันให้โอกาสเราแบบขึ้น Impact แล้วก็ให้เราต้องแบบคุม Impact ให้ได้ด้วยตัวเองซึ่งผมว่ามันเป็นโจทย์ที่แบบค่อนข้างยากมากสำหรับพวกเราแต่เราได้มีโอกาสทำผมว่าทุกคนก็ตั้งใจทำแล้วก็แบบทำออกมาเต็มที่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีให้พวกเราเก่งขึ้นมาก อยากทำคอนเสิร์ตเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันทำให้ตัวเองมีชีวิตอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมตอนเนี้ยมันอยู่กับการทำคอนเสิร์ตแล้วมันอยู่กับการที่ขึ้นไปโชว์อะไรใหม่ๆหรือแบบอะไรที่คนแบบเฮ้ยไม่คิดว่าผมจะมาทำอะไรเงี้ยให้คนได้ดูแล้วก็นั่นแหละไฟผมมันคือการที่แบบได้ทำให้คนประทับใจมันคือแค่นี้เลย วันนี้เรามีคิวซ้อมต่อก็คือซ้อมอะไร ซ้อมแบนด์ เพลง ซุป อะไร เปอร์แบนด์เพลงยาพิษเพลงน้ำยังไม่ทำ ไม่ใช่ เพลงน้ำเล่นไม่เป็น พอเหอะจากยาพิษมันจะไปโปรเยอะเกินแล้ว เพลงน้ำเล่นไม่เป็น ตอนนั้นวันนี้ขอย้ำ ไอเล่นยาพิษเป็นไหม อะไรยาพิษ เอ้ยเล่นน้ำเป็นไหมเป็นไหม เอ้าพูดกับพี่เบิร์ดได้เป็น เล่นไหนนะ น้ำอ่ะ ก็เล่นตลอดนี่สงกรานต์อะไรก็เล่น น้ำครับ โอ้โห5 6ตึงตะเจ็บช้ำดึงตะชีวิตลงเชื่อใจกับเธอข้างตอนนั้นซูเปอร์แบนด์ก็ยากอยู่เพราะว่าเราต้องเล่นดนตรีด้วยกันซึ่งเอาจริงก็เคยเล่นดนตรีตอนอยู่โรงเรียนมาก่อนแหละแต่ตอนนั้นคือเอาจริงก็เล่นชิวๆไม่ได้เล่นแบบต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้อะไร จริงๆโจทย์ของบัสเป็นซูเปอร์แบนด์พี่ก็เอาตรงแบบเอ๊ะตั้งแต่ต้นแล้วเพราะว่าทำงานศิลปินที่เป็นแบนด์มันจะมีความคอนเน็กกันทุกคนต้องมีลีลาในเครื่องดนตรีของตัวเองที่แบบเหมือนกับพราวลี่ที่จะพรีเซนต์อุปกรณ์ดนตรีนั้นพุ่งเป็นอุปกรณ์ดนตรีของเขาอะไรเงี้ย เล่นจังหวะยกก็แต่ทำไม่ได้วะมันตื่นไม่เคยเล่นเบสมาก่อนเลยซึ่งผมอยากเล่นแบนด์อยู่แล้วแต่ว่าผมก็เล่นเบสไม่เป็น เราก็ดูแค่ฟรีไฟล์ไลน์ไม่ต้องการให้มันยาวแล้วก็ไม่ต้องยก แต่ว่าพอเล่นไปจริงๆก็โอ้เราจะทำได้จริงไหมวะ เราจะช่วยการวางมือจากสกิลมันจะช่วยเราไล่อย่างแหกนิ้วแล้วทำให้เราอยากฝึกใช่เรา คือมันไม่ใช่ว่าคนปกติเราเริ่มเล่นอะไรสักอย่างเราก็จะกลายเป็น beginner เราเป็น beginner คือเริ่มหัดเล่นซึ่งเริ่มหัดเล่นก็คือฝึกไปเรื่อยๆจนโปรแล้วก็เอาไปโชว์
แต่นี่กลายเป็นว่า beginner ต้องขึ้น impact แล้วขึ้นไปต้องเป็นโปรที่เอาไปโชว์แล้วอะมันก็เลยยากที่แบบ1เดือนจาก0ถึง impactพี่อ่ะไม่เล่นเร็วไปด้วยเพราะว่าปกติพี่เขาเล่นไม่ทันหรือว่าเหมือนมันดูพี่ดูช้ากว่านี้ใช่ป่ะไม่ได้แทร็กใช่ไหมหรือว่าดูเร็วกว่าเมื่อกี้นี่ช้ากว่าเราลองเข้าท่อนในท่อนที่ขึ้นมาเร็วอ่ะพี่สุวรรณนอมไม่ตรงทางนั้นนะมั่นใจเมื่อกี้ผมเล่นผิดไม่ใช่กับนอมหรือเปล่ามันไม่เคยเล่นกับนอมหรือว่าต้องเป็นเรามาคอมเมนต์ขึ้นมาหรือว่านอมต้องเป็นแบบนี้วะก็เกือบตรงแล้วมา5เจอมันลงตรงเลยวะมันลง5วะไม่ลง5ครึ่งมันอาจจะตรงได้เหมือนจะตรงนะเหมือนตามใจเล่นตามใจเลยไปเลยสิเล่นตามใจไปเลยแล้วเอาที่เหลือให้ตรงเอาให้มันแบบเอาให้มันมาเข้าตึกไม่เพราะว่าพี่อะเข้าไม่ตรงนอมไงหมายถึงว่าพอเนี่ยมันผู้เห็นมันหมายถึงว่าพอไม่ได้เข้าตามนอมปุ๊บอะถึงมันถูกแต่มันถูกผิดนอมอะใช่มันถูกผิดนอมเหมือนมันถูกเหลื่อมนอมมันก็จะเหลื่อมนอมตลอดทั้งเพลงจังหวะมันเองไงโอเคลองเล่นมันไม่มีนอมไหมได้ก็ไม่แย่มั้งเดี๋ยวแพนไปก่อนกันนะแพนไปก่อนเราเปิดไลน์พี่ให้เดินไปไกลปะก็ไกลอยู่มออยู่เนี่ยนะ5 นาที5 นาทีเนี่ยเดินไป5 นาทีไปเรียนต่อครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมกลับมาเก็บของเอาเที่ยงฮัทกลับมาเอาเดี๋ยวเที่ยงฮัทกลับมาเอาของฝากวางไว้หน้าห้องก่อนนะแบบฝากเฝ้าแป๊บนึงเดี๋ยวเรียนเสร็จวิ่งมาติ๊กต้าไอ้เปิดอะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกันทีจึงตอนนี้ตีตลอดไหมไม่เป็นท่อนไหนท่อนโซโล่อะไม่ตีตลอดจริงอ่ะพอเราเป็นคนแบบไม่ได้เป็นนักดนตรีจ๋าขนาดนั้นอ่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะอะไรเงี้ยแบบตอนซ้อมกันแบบเฮ้ยอาจจะแบบไม่ได้เก่งมากแต่ว่าแบบก็แบบเฮ้ยมันก็ดูเป็นรูปเป็นร่างมันก็ดูเป็นเพลงอยู่อ่ะมันก็ฟังเป็นเพลงได้อยู่อ่ะ ไม่เราลองซ้อมแบบว่าเปิดกองเปิดนอมแล้วใช่ใครตีพร้อมกองใช่ลองเปิดแค่กองกับนอมเปิดแค่กองกับนอมเดี๋ยวนะเปิดเสียงร้องไว้ด้วยได้ไหมร้องด้วยแต่ไม่ต้องดังมากพี่ตูนอ่ะแค่ใจเย็นๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้แค่รีบไปเฉยบางไอ้ได้เหยียบกระเดื่องให้แบบตึกตะไอ้ตรงกระเดื่องตึกอ่ะเอาให้แม่นก็น่าจะคูจังหวะได้คือผมว่าผมมาตีได้แต่ผมแค่แบบไม่เคยเตียนนอมพอเราไม่เคยเตียนนอมอ่ะเราเลยไม่รู้ว่าเราตีเร็วไปหรือเราช้าไปคือแบบ
เราไม่รู้เราตีเรารู้ว่าเราตีไม่ตรงแต่เราไม่รู้เราตีเร็วไปหรือช้าไปเราเลยไม่รู้ต้องปรับยังไงให้มันตรงกับน้องใช่ปะระยะเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราวางแผนมาที่บอกว่ามันมีอุปสรรคมากมายที่ทำให้เราไม่สามารถซ้อมทุกอย่างได้ในตามไทม์ไลน์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราต้องทำทุกอย่างให้มันรวดเร็วแล้วก็ให้มันทันแบบของวันโชว์จริงยากมากจริงคือตอนมัธยมตีกลองก็ตีตามใจอ่ะทุกคนต้องตามผมมาในวงอ่ะอะไรเงี้ยมันก็เร็วๆช้าแต่ว่าพออันนี้มันขึ้นคอนไม่ได้วันมาซ้อมอะไรเงี้ยก็รู้ก็แบบน่าจะยังทำกันได้ไม่ค่อยดีพวกแบบวันใกล้ๆโชว์อะไรเงี้ยก็แบบเกือบจะโดนแบบตัดโชว์ทิ้งน้องๆก็ยังพะวงกับการเล่นเพราะว่ายังแยกประสาทไม่ออกที่จะเป็นแบบเพอร์ฟอร์เมอร์ด้วยโดยเฉพาะช่วงนั้นที่คิวและตารางของน้องๆมันต้องมีไปเต้นไปซ้อมดนตรีแล้วก็ต้องไปซ้อมสกิลส่วนตัวแล้วก็ต้องไปซ้อมซีนโซโล่ตัวเองอะไรอย่างนี้อีกผมว่ามันถาโถมมากๆวันนั้นมันก็เลยเกิดคำถามที่ว่าเรายังมีซีนนี้อยู่ไหมภาพโชว์รวมถึงไดนามิกรวมถึงอะไรถ้าสมมติเอาแบรนด์มาแล้วกลายเป็นว่าแบรนด์นั้นอ่ะกลายเป็นหลุมอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะเอาแบรนด์มาทำไมเอาแบรนด์บางทีต้องให้คนดูว้าวกับแบรนด์ไม่ใช่ว่าให้คนดูมาเห็นว่าก็เล่นได้แต่ว่าเอามาทำไมวะอย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายก็ได้โชว์แต่แบบไปขอเขาแหละหมายถึงว่าแบบบอกเขาว่าอยากโชว์จริงๆนะอะไรเงี้ยแบบจะทำให้ได้อะไรHow does your friend pronounce it มีวันหนึ่งผมไปดูซ้อมแบนด์ที่บ้าน789ในห้องกรีดนี่คือครั้งแรกผมเห็น4คนเล่นด้วยกันเคยเห็นฮาเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็โปรอยู่แล้วเคยเห็นเอเล่นกีตาร์แล้วโปรอยู่แล้วไม่เคยเห็นจากเล่นเบสเข้าไปก็ไม่เคยเห็นไทยเล่นตีกลองเห็นไทยตีกลองแบบเฮ้ยโดนตกว่ะเฮ้ยโดนตกว่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นมันมีสมาธิได้ยาวนานขนาดนี้มาก่อนเลยนั่นแหละไม่รู้สึกว่าเห็นมันโฟกัสแล้วแบบใช่โดนตกอ่ะมันดูเหมือนได้อยู่กับสิ่งที่มันฝึกสมาธิมาแหละแบบว่านั่นแหละแต่วันนั้นที่เห็นมันตีกลองครั้งแรกแล้วแบบสกิลมันแบบเฮ้ยมันแบบเซอร์ไพรส์ซิ่งกว่าที่ผมคิดแล้วแบบตกใจภูมิใจด้วยแต่ว่าเห็นมันเล่นตีกลองแบบแล้วแบบหน้ามันอ่ะแบบเหมือนมันล็อกอินอ่ะมันแบบอินโฟกัสอยู่ในโซนอ่ะวันนี้คือการรวมร่างบัสกับซูเปอร์แบนด์ครั้งแรกนะครับผมเพลงนำและอย่าผิดผมอยู่ยูนิตเพลงนำ Linkin Park ไอ้รุ่นนั้นใช่ปะขากับมือมันสัมพันธ์กันแต่ว่าถูกรู้ว่าเหลี่ยมแต่ไม่รู้หาเข้าไทยต้องคิดให้ตัวเองต้องช้ากว่านี้ที่พี่บอกว่าทำให้ตัวเองช้าลงอีกนิดนึงแต่ดิสโก้ผมรู้สึกผมช้าไม่ทันมันต้องเร็วอ่ะมันต้องหายใจลึกใจเย็นลงไม่ข้างในมันต้องรู้สึกว่าบางทีถ้าเราไว้นี่เราจะแบบเร่งต้องแบบมันคิดตัวเองให้มันแบบเหมือนว่าช้ากว่าที่ตัวเองคิดนิดนึงแต่มีที่เปิดนะโอเคแต่พอเข้าหัวปุ๊บหยุดลงตีก่อนเดี๋ยวพอมันเซ็ตได้มันกลับมากลายเป็นสีแล้วว่าตียาพิษเสร็จอ่ะตอนแรกเป็นสีเทาสีแดงแล้วอ่ะทำไมมันคืออะไรยาพิษโอเคป่ะไม่เมื่อวานมีใครบอกว่าพี่ไทยแต่ผมยังไม่เห็นเห็น motivation คุณพี่ไทยบอกพี่ไทยอยากเจาะมากแต่ว่าตัวห้าไม่เห็นเจาะวันนี้มันก็กลายเป็นสีแดงพี่ต้องเจาะแล้วว่ามันเป็นสีแดงแล้วว่ามันแตกแล้วว่าเจ็บมากทำไมเป็นกันวะเจ็บมากดูดิ
ไม่เลือดเหรอ เอาดีๆมันเป็นตุ่มน้ำแล้วก็เลือดออกข้างใน เนี่ยเหรอ มันเป็นนานแล้วมันเพิ่งเป็นสีแดงเมื่อกี้ มันเป็นเนื้อ ถามเพื่อนถามเพื่อนว่าต้องเจาะ สวัสดีครับ เพื่อนบอกไม่ต้องเจาะทุกคนเลย เพราะว่าผมก็เคยเป็นตอนแรกผมเป็นที่นิ้วนี้ นิ้วกลางเหมือนกันเป็นที่นิ้วนี้ ว่าของจังเคยเป็นสีแดงหรือเปล่า ของผมไม่ได้เป็นสีแดงเพราะวันนั้นผมไปตีปิงปองกับพี่ฮาร์ตต่อแล้วมันก็แตกเลย แล้วก็เลยพันพัตเตอร์ไว้ แต่ว่าตอนนี้อีกข้างหนึ่งกำลังเป็นสีเทา อันนี้น่าจะเป็นเพราะสีเหล็กข้างนี้ด้านไปแล้ว แล้วก็ลอกๆแล้วก็มีตรงนี้ด้วย ก็คือนิ้วเละหมดแล้วทุกคนเขาบอกว่าคนมือไม่นุ่มเนี่ยเป็นคนขยันทำงานเนี่ยคนขยันทำงานแล้วก็ทำงานบ้านก็ได้แสดงว่ามือสากนี่แสดงว่าจะอยู่ด้วยแล้วสบาย ตาบอกให้ติดตัวเทปไม่คิว เดี๋ยว อันนี้ใช่ไหม สลับเป็นดอกไม้ก่อนนะคะแทรกดอกไม้ก่อน บทสรุปสุดท้ายทุกคนก็ได้เห็นนะเนาะว่ามันก็มีแล้วมันก็มีได้ดีมากๆเลย ผมว่ามุมหนึ่งมันก็มาจากใจน้องๆที่ค่อนข้างสู้ชีวิตมากๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยเช่นกันนะ 1 2 3 and 4อยากให้ตัวมันเป็นลงขึ้นลงขึ้น ถ้าโชว์12 คนสิ่งที่กังวลที่สุดโชว์ไหนยากสุดเหรอรู้สึกว่ามันก็ยากทุกเพลงอ่ะมันไม่ได้มีเพลงไหนที่แบบเรารู้สึกว่ามันโดดมาขนาดนั้นแล้วกัน ขอแค่ไทยคนเดียวใช่ คือรู้สึกว่าแต่ละเพลงมันมีความยากของตัวเอง มันก็ยากที่แบบเราจะทำไปพร้อมกันท่าเดียวกันเลย มันก็เลยกดดันแล้วก็ยากรวมกับเวลาที่แบบมันค่อนข้างบีบด้วยรู้สึกว่าแบบโอเคเราก็ไม่ได้เริ่มมาช้าขนาดนั้นนะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันก็ มันเหมือนมาแครชตอนท้ายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยอยู่เหมือนกัน สไลด์ได้ได้ทำมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันท้อแล้วกันท้อจริงๆนะคือเรื่องแบบว่าเวลามันแบบน้อยมั้งแล้วก็ด้วยโชว์ที่แบบมันเยอะอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบกังวลว่ามันจะทันหรือเปล่า 2 คนจะขืน ไม่สอบวันนี้มีสอบแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์ก็เลยเราปิดแล้วสอบเสร็จ6 โมงแล้วตอนเข้าขาเข้ามันปิด3 ชั่วโมงถึงประมาณ 2:54 เหนื่อย ก็รู้สึกว่ามันปกติที่จะรู้สึกกดดันเพราะว่าก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเราเองด้วยแล้วก็กดดันว่าเราจะทำมันได้จริงๆไหมแล้วก็เราจะโฮลด์โชว์ได้นานขนาดนั้นไหม อารันกับนิกไม่เท่ากันเราต้องมาที่โอเคเอาใหม่ยังทันโอเคมองจากกล้องคือแบบว่ามันกลายเป็นแบบว่าขอบสุดไม่เท่ากัน โชว์ก็แบบปรับไปปรับมา เพราะว่ามีปัญหามากมายอะไรเงี้ย คุณคิดว่าสมมติวันที่ 1ได้เท่ใช่ป่ะวันที่ 2ได้น่ารักถ้ามีเวลาแล้ววันที่ 3ก็ทำเป็นแบบเดิมแบบ แต่พี่ยังลงทุนเราพวกเรามีเวลาจริงๆกับการไม่ได้เราเป็นใหม่ทั้ง2แบบแล้วก็ตอนนี้มันง่ายครูคิดว่าไม่งั้น1 2ก็เหมือนเดิมแล้ววันที่ 3ทำวันนี้ไหมล่ะถ้ามีเวลา ถ้ามีเวลา 1-2 จะเป็นไปได้หรือเปล่า เป็นได้ เพราะว่าตอนนี้แค่น้องชายไม่ได้ต่อให้แบบสบาย แต่ก็จะมีบางเพลงที่พวกเราเปลี่ยนท่าเต้นเพื่อที่จะทำให้มันดูใหม่ขึ้นดูเฟรชขึ้นดูมีภาพที่อลังการมากขึ้นเช่น Transformer อันนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมกังวลที่สุดละกันแล้วพอเป็นเพลงเปิดด้วยอะ first impression สำคัญถ้าเราเปิดมาไม่ดีมันอาจจะทำให้ทั้งคอนที่เหลือมันไม่ได้ดีไปเลยก็ได้ ด้วยความที่แบบ
มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเหมือนใจผมมันก็แบบสู้ประมาณหนึ่งที่แบบว่าอยากทำสิ่งนี้ออกมาให้ดีมันก็เลยแบบทั้งพอใจมันแบบพร้อมจะสู้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยมากเพราะเหมือนเราเตรียมใจไว้แล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่แบบยาวขนาดนี้อันนี้เป็นหนึ่งในครั้งที่ยาวที่สุดแล้วก็มีโซโล่ด้วยมีแบบหลายๆเพลงที่เราไม่เคยเพอร์ฟอร์มด้วยแล้วก็เราอยากทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมันซึ่งเราเลยจะทำเพลงให้มันเท่ขึ้นให้มันมีความเข้มขึ้นแต่ตอนนี้มันยังเหมือนเดิมเป๊ะมันยังเหมือนเดิมเป๊ะแบบสีเดียวถ้ามันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหมดแหละแต่มันแบบว่าชอบฟีลไทย structure แบบไหนมันอาจจะเป็นตีขึ้นตีมแค่แกรนขึ้นมาใช่มันอาจจะเป็นซาวด้วยป่ะหมายถึงว่าซาวเลยซึ้งเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากถ้าจะเอามาไว้ตรงก้อนต่อจากก้อนนี้แล้วจะไปสมูทคิมินอลแล้วค่อยเป็นอยู่ในก้อนเนี้ยรู้สึกว่าอยากให้มูดมันสวิตช์ไปเลยเหตุผลที่เรา rearrange เพลงทุกเพลงอะครับแล้วเหมือนผมมองว่ามันเหมือนเป็นการตัดสูตรให้กับน้องๆแต่ละคนเหมือนเป็นการตัดชุดว่าคราฟคนนี้มีคาแรคเตอร์อย่างเงี้ยเราเลยต้อง rearrange เลยแล้วเราไม่สามารถใช้ original ได้เลยเพราะว่าบางคนก็อยากจะมีแบบท่อนดรอปเต้นบางคนก็อยากจะมีท่อนโชว์ไฮโน้ตหรือบางคนก็อยากจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาอยากจะเล่าในเพลงเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยต้องแบบคราฟให้มันเข้ากับทุกคนเหมือนตัดขอบให้มันเข้ากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าบัสอะถ้าเป็นคนรับยูไอชายจะแบบใกล้เคียงเดิมอะในก้อนนี้รู้สึกว่าอยากให้วอชเชอร์เต็มเป็น EDM ทำได้ไหมครับเขาว่าไงอ่ะพี่โอเคก็โอเคการทำโชว์ออกมาให้คนดูแบบรู้สึกว่าว้าวมันยากแล้วใช่ไหมแล้วก็การทำให้เขาแบบจำเราอ่ะแบบการทำให้แบบเขาประทับใจในตัวเรามันยากมากๆเลยเรากำลังโชว์ให้คนแบบหมื่นคนดูเราต้องมีสมาธิกับเราแล้วก็โฟกัสไปที่เขาด้วยหมายถึงว่ามีสมาธิกับเขาถ้าสมมติเราไปยืนแล้วแบบเราลอยเราหลุดอย่างเงี้ยแบบไปร้องเพลงแบบไม่ได้สื่อสารอะไรอ่ะเขาก็ไม่รู้สึกเลยน่าจะเป็นสิ่งที่ยากของพีมด้วยแล้วก็ทั้งบัสที่2คน Moving up down left right oh switch it up like Nintendo so you can see baby I know that's just me espresso loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาวรู้สึกกดดันด้วยว่าถ้าโชว์ที่เราทำออกมาแล้วคนที่เข้ามาดูอ่ะจะรู้สึกยังไงเนี่ยบอกว่าภาพที่เขาเห็นเขาจะประทับใจไหมหรือเขาจะแบบว่านี่คือวงบัสที่เขาได้ตามมาตั้งปีหนึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำให้ผมกลัวมากแล้วก็รู้สึกกดดันตัวเองประมาณหนึ่งเราอยากให้เขามาแล้วแบบไม่รู้สึกว่าแบบเสียเวลาแบบไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยแล้วคงไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นแล้วคงอยากให้แบบเขามาปุ๊บเขาได้แบบใช้ทุกชั่วโมงที่อยู่กับเราเนี่ยให้เขาแฮปปี้ที่สุดให้เขาเอนจอยไปกับเราผมว่าถ้าณเวลานั้นเต็ม10พร้อมขึ้น Impact เท่าไหร่ผมว่า9อ่ะว่ารู้สึกว่าผมพร้อมนะรู้สึกว่าแบบพร้อมแต่ว่าผมให้1เหลือ1ไว้คือแบบเพลงโซโล่แล้วก็แบบภาพรวมบางอย่างอะไรเงี้ยเราพร้อมที่สุดณวันนั้นนะเราพร้อมที่สุดณวันนั้นหมายถึงว่าด้วยประสบการณ์อะไรแล้วก็อาจจะยังไม่เยอะมากแต่ว่าเราพยายามทำตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับ Impact ทั้ง3วันหมดทุกวันเลยพร้อมที่สุดเพราะว่าพร้อมสำหรับทุกเวทีอยู่แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งดีพอมันมีเพื่อนๆอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่ามันก็พร้อมที่จะขึ้นมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากขึ้นมากณวันที่ผมเดบิวต์ผมก็มอง Impact Arena ไว้เป็นเส้นชัยแรกที่เราจะไปกันให้ถึงเพราะว่าตั้งใจกันมากๆแล้วก็พยายามกันแบบอย่างเต็มที่ให้แบบมันไปให้ถึงHey เธอนี่เป็นใครดูเธอทำกับฉันได้เธอทำให้ใจมันสั่นอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน Oh I was such a mess but now I'm trying to do my best ฉันไม่เคยต้องทำให้ใคร Look at me และประทับใจฉันกลายเป็นซูเปอร์บอยเธอดูนะ Super boy พอเธอเข้ามามันก็มี aura I gotta hit you up Baby ดูเธอแล้วให้ยืนเฉยๆในฉันคงทำไม่ได้เมื่อไรจะเปิดใจอยากให้โทรมาบอกทีก็
난 조금 해다